นี่ลูกเป็นไงครับวันนี้ ไทยอยู่กางแห้ง สร้างแห้งครับวันนี้ฝนตกครับ บอกแล้วเอาไทยบานมาครับว่า ฝนตกครับตอนนี้ครับไหวไม่ไหวเล่นไม่ได้ครับตอนนี้โอ้ยเหนื่อยลำบากว่าจะคืนนี้จะนั่งหาเนี่ยนะครับ จะได้ลงหรือเปล่าฝนตกครับไม่ครับวันนี้ก็สร้างแห้งอยู่ครับตอนนี้